ทำอยู่ใส่เจ๊ไปดังเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วครับไปยาวๆครับสตูนอย่างเดียวไม่เนอะโอ้ฝั่งนู้นลิงครับลิงมีลิงด้วยครับสวัสดีครับพบกับทีมงานเด็กสร้างทางครับนี่มาเจอกันที่ซอยจีบิลังครับจังหวัดสตูลครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องเด็กสร้างทางครับตอนนี้กำลังกดรอยต่อจอยอยู่ครับวนก็เริ่มมานะครับมืดมาแต่เช้าเลยตกฝนตอนนี้ก็เริ่มโปรดำที่3ครับบรรยากาศมืดฝนน่านอนมากไม่ได้น่าทำงานน่านอนไปดันไปยาวๆความหนาอยู่ที่5 เซนเหมือนเดิมครับสวยงามมากบริกดาวซาไกทำงานแข่งกับฝนอีกแล้วครับโอ้ยางกระร้อนครับฝนกำลังจะตกทำอยู่ใส่เจ๊ไปดังเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วครับไปยาวๆครับสตูนอย่างเดียวได้สวยงามมากครับอีก10 โลอีก1 ดำครับมาถึงแล้วครับอีก1 ดำฝนกระทบทุกวันอัปเตอร์ความร้อนควันอย่างเงี้ยน่าจะอยู่ที่160 องศาเตรียมดูความหนาไปเรื่อยครับไม่เนอะฝั่งนู้นลิงครับลิง
มีลิงด้วยครับลิงมาเป็นฝูงเลยครับว้ายทำไมมันร้อนอย่างเงี้ยว่าการยืนมองลิงรถนี่ก็เบรกดาวน์รถบดแล้วเดินบดตามเรื่อยๆหมดแล้วครับอีกหนึ่งดังจัดไปครับอีกหนึ่งดังครับดังไปมาแล้วเลย
ดันไปยาวๆเลยฝากกดติดตามด้วยครับช่องเด็กสร้างทางครับงานตัวอย่างแอคฟันเมื่อกี้ฝนตกนี่แดดออกแล้วว้าวสวยงามมากดันไปเรื่อยๆใกล้หมดแล้วครับแรงน้ำทั้งหมดแล้วหมดแล้วจริงๆครับควันออกเลยครับครับเจอกันคลิปหน้าครับ